รู้สู้ฟลัดตอนพิเศษรู้สู้โควิด -19 มีหลายคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดชัดเจนยิ่งขึ้นเรามาตั้งสติตอบกันไปทีละคำถามซึ่งคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยเพราะสถานการณ์ไวรัสที่เรากำลังเผชิญอยู่อาจจะไม่ใช่วิกฤตระยะสั้นที่จบได้ภายในเวลา 1-2 เดือนแต่เป็นสถานการณ์ระยะยาวที่อาจนานถึง 6 เดือน 1 ปีหรือมากกว่านั้นนานในระดับที่ทำให้พวกเราทุกคนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่างเพื่อให้พวกเราทุกคนข้ามผ่านวิกฤตไวรัสครั้งนี้ไปพร้อมกันได้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมโคโรนาไวรัส 2019 ถึงเก่งกว่าไวรัสตัวอื่นจนทำให้เราต้องใช้เวลาจัดการมันนานกว่าไวรัสตัวไหนๆในช่วงชีวิตของเราเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เป็นไวรัสชนิดใหม่ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคซาร์สหรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงเมื่อปี 2003 เจ้าเชื้อนี้ไม่ได้ติดต่อกันได้ผ่านทางอากาศแต่สามารถติดต่อสู่คนรอบข้างได้ผ่านฝอยละอองขนาดใหญ่ตั้งแต่ 5 ไมครอนขึ้นไปหรือที่เรียกว่า droplet ซึ่งก็คือละอองของน้ำมูกน้ำลายที่เกิดจากการไอจามของผู้ติดเชื้อนั่นเองละอองขนาดใหญ่นี้จะลอยตัวอยู่ในอากาศได้แค่สั้นๆและฟุ้งออกไปได้เพียง 1-2 เมตรก่อนจะตกลงไปเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆเมื่อไหร่ที่เราเอามือไปจับฝอยละอองนั้นแล้วนำมือมาสัมผัสกับตาจมูกปากเชื้อโคโรนาไวรัสก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อโคโรนาไวรัส 2019 เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกได้นั้นก็เพราะว่ามันทนกว่าและซุ่มกว่าทนกว่าตรงที่มันคงทนอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้นานกว่าเชื้อไวรัสหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ชนิดอื่นๆขึ้นอยู่กับประเภทของพื้นผิวและอุณหภูมิบริเวณนั้นทำให้บางสถานที่ที่เกิดการแพร่ระบาดแม้จะปิดและกลับมาเปิดใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้นเชื้อก็ยังคงอยู่ผู้ที่เข้ามาใช้สถานที่นั้นต่อก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเชื้อต่อไปโดยไม่รู้ตัวเพราะไม่สามารถมองเห็นเชื้อด้วยตาเปล่าได้เลยแถมช่วงระยะฟักตัวหรือช่วงที่ผู้ติดเชื้ออาจแพร่เชื้อได้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอาการก็ตามก็มีระยะตั้งแต่ 2-14 วันทำให้มีโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายต่อมากกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไปที่มีระยะฟักตัวอยู่ในช่วง 1-4 วันเท่านั้นซุ่มกว่าเพราะจากสถิติที่ผ่านมา 80% ของผู้ที่ได้รับเชื้อจะมีอาการป่วยแค่เพียงเล็กน้อยแทบไม่ต่างจากการเป็นหวัดธรรมดาบางคนก็ถึงขั้นไม่มีอาการอะไรเลยโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อายุน้อยกลุ่มวัยรุ่นและกลุ่มคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ผลจากการที่ติดเชื้อแล้วมีอาการน้อยๆนี่แหละที่ทำให้ผู้ติดเชื้อไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดเชื้อจึงยังออกไปใช้ชีวิตตามปกติจนอาจกลายเป็นผู้แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวซึ่งคนที่ได้รับเชื้อต่อไปนั้นก็อาจเป็นได้ทั้งกลุ่ม 80% ที่มีอาการน้อยหรืออาจจะอยู่ใน 2 กลุ่มถัดไปซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญของโรคนี้กลุ่ม 15% ของผู้ติดเชื้อคือกรณีที่เชื้อไวรัสนั้นเดินทางลงไปถึงปอดเชื้อไวรัสจะทำให้เริ่มเกิดอาการปอดอักเสบหรือนิวโมเนียผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งด้วยความรู้เท่าที่เรามีอยู่เรายังรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ตามอาการเท่านั้นกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรงในระดับที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดที่เรียกว่า Intensive Care Unit หรือ ICU ซึ่งมีอัตรา 2-5% สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไปที่มีอัตราผู้ป่วยระดับ ICU เพียง 0.24% เท่านั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อรวมผู้ติดเชื้อ 2 กลุ่มนี้เข้าด้วยกันอัตราผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะสูงถึง 20% สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไปถึง 10 เท่าผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆโดยเฉพาะเตียงผู้ป่วยออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจรวมทั้งคุณหมอและพยาบาลลองนึกภาพว่าถ้าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ 1,000 คนโรงพยาบาลอาจจะยังพอรับมือไหวแต่ถ้าเกิดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเป็น 10,000 คนเกมจะเปลี่ยนทันทีเพราะเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศยังมีเท่าเดิม
คุณหมอและพยาบาลก็มีเท่าเดิมแต่ทุกคนต้องทำงานหนักขึ้นนอกจากจะทำให้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่พอใช้ทั้งคุณหมอและพยาบาลก็อาจมีอาการอ่อนล้าจนประสิทธิภาพในการรักษาลดลงและถ้าเมื่อไหร่ที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจนทะลุขีดจำกัดที่โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จะรับมือไหวก็อาจทำให้มีผู้ติดเชื้อบางส่วนไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจนนำไปสู่การเสียชีวิตซึ่งกลุ่มที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน 70 ปีมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง 8%และในผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน 80 ปีจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง 14%ซึ่งถือว่าสูงมากๆแล้วเราจะผ่านวิกฤตโคโรนาไวรัส 2019 ไปได้อย่างไรทุกวันนี้เรารู้แนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคนี้และมีความรู้ 50-60% ของความรู้ที่จำเป็นจะต้องรู้แล้วแต่กุญแจสำคัญที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ให้หมดไปได้จริงๆก็คือวัคซีนซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยและทดลองกับร่างกายมนุษย์และเป็นกระบวนการที่ไม่สามารถเร่งให้เร็วขึ้นได้ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 6 เดือนดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนอย่างพวกเราจะมีส่วนร่วมได้ง่ายๆในช่วงเวลานี้ก็คือการช่วยกันชะลอการติดเชื้อรักษาระดับจำนวนผู้ติดเชื้อให้เพิ่มขึ้นน้อยที่สุดช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อไม่ให้เกินกำลังการดูแลของโรงพยาบาลจนกว่าจะถึงวันที่เรามีวัคซีนและคนสำคัญที่เราอยากให้คุณช่วยปกป้องเขาไม่ให้ติดเชื้อก็คือตัวคุณเองและคนใกล้ชิดแต่ความยากของภารกิจนี้คือเราไม่สามารถทำเองคนเดียวได้เราต้องทำไปพร้อมๆกันกับทุกคนในสังคมยิ่งในสังคมที่มีความแตกต่างและเหลื่อมล้ำสูงอย่างประเทศไทยความเข้าอกเข้าใจและคิดถึงคนที่แตกต่างกับเราจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ว่าแล้วหลังจากนี้เราควรจะอยู่ร่วมกันอย่างไร2 วิธีที่จะช่วยให้เราลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้แน่ๆก็คือ 1. ตัดช่องทางไม่ให้เชื้อเดินทางเข้าไปในร่างกายเราด้วยการล้างมือเป็นเสมือนพาหนะชั้นดีที่ไวรัสจะใช้เดินทางเข้าสู่ร่างกายเราแต่ถ้าเราล้างมือจนทั่วให้สะอาดด้วยน้ำสบู่อยู่เสมอเชื้อไวรัสก็จะถูกขับออกจากยานพาหนะหมดโอกาสที่จะเข้ามาทำงานในร่างกายเราได้ในช่วงเวลา 6 เดือนถึง 1 ปีหลังจากนี้ถ้าเราหมั่นล้างมือจนเคยชินและลดการใช้มือจับบริเวณตาจมูกปากก็ถือว่าลดความเสี่ยงลงไปได้เกินครึ่งแล้ว 2. ลดความเสี่ยงไม่ให้เราแพร่เชื้อใส่กันโดยไม่รู้ตัวด้วยการปรับวิถีชีวิตใหม่และการรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกันหรือที่เรียกว่า Social Distancing การปิดเมืองหรือปิดประเทศอาจจะมีผลดีกับการควบคุมโรคในช่วงเวลาสั้นๆแต่หากต้องปิดยาวนานถึง 6 เดือนหรือ 1 ปีก็จะส่งผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจแน่ๆการรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกันอาจเป็นทางเลือกที่ส่งผลกระทบน้อยกว่าแต่มันต้องอาศัยความร่วมมือกันในระดับสูงทั้งจากประชาชนเองและจากองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตัวอย่างของ Social Distancing เช่นการออกจากบ้านให้น้อยลงในเมื่อเราทุกคนต่างก็อาจเป็นทั้งผู้ติดเชื้อและผู้แพร่เชื้อได้โดยไม่รู้ตัวยิ่งเราออกจากบ้านน้อยเท่าไหร่โอกาสที่เราจะไปรับเชื้อหรือแพร่เชื้อในที่ต่างๆก็น้อยลงไปด้วยหรือถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านก็ต้องรักษาระยะห่างกับผู้อื่นไว้ 1.5 เมตรถึง 2 เมตรเพื่อไม่ให้ฝอยละอองจากการไอหรือจามส่งต่อถึงกันเป็นการปรับรูปแบบการใช้ชีวิตที่จะทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันต่อไปได้แต่เป็นการทำเท่าที่จำเป็นและทำอย่างเข้าใจจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นโดยทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขอนามัยในการบริการให้มากขึ้นทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราไม่มีปัญหาการว่างงานทุกคนยังมีงานทำมีรายได้แม้อาจจะใช้ชีวิตยากขึ้นสักหน่อยไม่คล่องตัวเหมือนในเวลาปกติแต่ก็ยังสามารถหาเลี้ยงชีพต่อไปได้ดังนั้นหากหน่วยงานรัฐและเอกชนใดร่วมออกนโยบายให้พนักงานบางแผนกหรืองานบางประเภทสามารถทำงานจากที่บ้านได้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่พนักงานจะติดเชื้อลงได้แต่สำหรับงานบางประเภทที่ไม่สามารถทำงานจากที่บ้านได้จริงๆอีกนโยบายที่จะช่วยแก้ปัญหาการรวมตัวของคนหมู่มากในเวลาเร่งรีบได้ก็คือการเหลื่อมเวลาเข้าออกงานให้กับพนักงาน
ที่จะช่วยลดความแออัดของพื้นที่สาธารณะช่วยให้รถเมล์รถไฟฟ้าหรือลิฟต์สำนักงานที่เคยแน่นเอียดมีพื้นที่มากขึ้นเพื่อให้การรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกันหรือ Social Distancing เป็นไปได้จริงยิ่งขึ้นถ้าเราช่วยกันปรับคนละนิดพักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านให้มากขึ้นไปห้างสรรพสินค้าเฉพาะเวลาต้องการซื้อของที่จำเป็นหมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่แยกข้าวของเครื่องใช้กับคนในบ้านทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือบ่อยๆเปลี่ยนมารับประทานอาหารที่ผ่านความร้อนทุกมื้อและลดการสัมผัสกันในระยะประชิดหากเราร่างกายแข็งแรงดีแต่ดูเหมือนจะมีอาการเล็กน้อยเราอาจจะพอรักษาตัวเองอยู่กับบ้านก่อนได้เมื่อรู้ว่าตัวเองได้อยู่ใกล้หรือไปในที่ที่มีความเสี่ยงมาก็กักตัวเอง14วันตามระยะการฟักตัวของเชื้อเพื่อรอดูอาการแล้วเมื่อไหร่ที่เริ่มมีไข้ขึ้นสูงค่อยไปรับการตรวจหาเชื้อเพื่อเป็นการช่วยประหยัดอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้มีเพียงพอไว้ใช้กับเคสที่จำเป็นจริงๆทำแบบนี้กันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเราก็อาจจะสามารถชะลอการติดเชื้อได้มากจนแทบจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลยก็เป็นได้ด้วยความที่โควิด -19 เป็นโรคอุบัติใหม่เราอาจยังไม่มีคำตอบสำหรับบางคำถามบางความรู้ที่มีอยู่ก็อาจมีการค้นพบคำตอบใหม่ๆเพิ่มได้ในภายภาคหน้าแต่ความรู้เท่าที่เราพอมีก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เพียงพอให้เรารับมือและประคองสถานการณ์กันต่อไปได้เมื่อเรารู้จักและเข้าใจเจ้าเชื้อไวรัสนี้มากขึ้นเราก็อาจรับมือกับมันได้อย่างมีสติเราไม่อยากให้ทุกคนตื่นกลัวแต่ก็ไม่อยากให้นิ่งนอนใจการติดโดยไม่รู้ตัวมันน่ากลัวก็จริงแต่มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงดีถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเสี่ยงต่อการติดเชื้อเราอาจจะโชคดีเป็นกลุ่มคน 80% ที่มีอาการป่วยแค่นิดหน่อยแต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจกลายเป็นคนที่นำเชื้อไปติดให้กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเราเช่นพ่อแม่หรือผู้สูงอายุอื่นๆในครอบครัวเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองหลังจากนี้อาจจะไม่ใช่การดูแลตัวเองเพื่อคุณคนเดียวแต่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อให้ทุกคนที่คุณรักปลอดภัยหวังว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยการสูญเสียให้น้อยที่สุดเท่าที่ทุกคนจะช่วยกันทำได้